หูฟังรีราคา890 บาทรุ่นอะไรบอกเขาหน่อย ไม่เตรียมข้อมูลเลย EA 225คาแรคเตอร์เขาจะออกกลางๆ เป็น in-ear monitor ให้น้องตีฟังชัดต่ออัน ได้อะ 2 เป็น Dynamic อันหนึงแล้วก็ Balance Major โอ้ทีมแต่งหน้าผมนี่ข้อมูลแน่น Balance Major ช่วยในเสียงแหลมที่คุณภาพเสียงที่ดีรายละเอียดดี Dynamic เนี่ยให้เบสที่ดี ได้ทั้งแหลมดีเบสดี ราคา 890 บาท สั่งได้ที่ AT